ครับสวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับสัญญาหมอคอมวันนี้ก็จะมาพูดถึงกันในเรื่องอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ตัวพื้นฐานตัวหนึ่งนะครับการใช้งานเนี่ยสามารถประยุกต์ใช้งานได้หลากหลายเลยในวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับนั่นก็คือตัวต้านทานนะครับคิดว่าในห้องเรียนเนี่ยนะครับเวลาเราไปเรียนหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้ทราบถึงว่าตัวต้านทานเนี่ยนะคุณสมบัติมันก็คือลดกระแสนะครับ จำกัดกระแสไว้นะครับจำกัดกระแสไว้เพื่อไม่ให้กระแสนะวิ่งเข้าวงจรไปวงจรปลายทางเนี่ยอย่างมากมายเกินไปนะครับจะทำให้วงจรเนี่ยได้รับความเสียหายได้นะครับพูดถึงตัวต้านทานนะครับจะมีอยู่หลายขนาดนะครับก็จะมีทั้งแบบ SMD นะครับ SMD เล็กๆนะครับอยู่เป็นเม็ดสีดำนะครับบน SMD เนี่ยก็จะมีมาร์กนะครับมาร์กแต่ละมาร์กเนี่ยก็แทนรหัสของค่าความต้านทานนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบพื้นฐานที่ใช้กันอยู่ทั่วไปนะครับก็จะมีแถบสีต่างๆนะครับแถบสีเนี่ยก็ไปฝึกอ่านกันได้นะครับตามตารางแถบสีนะครับหาได้ในเน็ตนะครับคราวนี้ประเด็นที่เราจะพูดถึงในเรื่องของตัวต้านทานเนี่ยในวันนี้เนี่ยเราจะไม่พูดถึงเรื่องการคำนวณกระแสที่ผ่านตัวมันนะครับอันนั้นคือ I เท่ากับ V ส่วน R นะอันนั้นก็คือหาได้จากห้องเรียนนะครับกระแสที่ผ่าน R เนี่ยก็คือเอาแรงดันต้นทางเนี่ยนะครับหารด้วยค่าความต้านทานนะครับหน่วยเป็นโอห์มนะครับก็คือจะได้กระแสออกมายังปลายทางนะครับนี่ก็คืออันนี้ก็คือหลักการพื้นฐานแต่ว่าในส่วนที่เราจะพูดในวันนี้นะฮะเราจะไม่ได้พูดถึงคุณสมบัติที่ใช้งานกันอยู่ทั่วไปนะครับเราจะปูพื้นฐานเพื่อก้าวไปสู่การสร้างอุปกรณ์ต่างๆนะรวมไปถึงการเขียนโปรแกรมด้วยนะครับตัวต้านทานเนี่ยเกี่ยวยังไงกับการเขียนโปรแกรมนะครับเกี่ยวมากนะครับเป็นเพราะว่าเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ชนิดหนึ่งนะครับเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ชนิดหนึ่งเนี่ยซึ่งเอาไว้จำกัดกระแสได้นะครับจำกัดกระแสในการเขียนโปรแกรมเนี่ยจะทำให้ควบคุมแรงดันเนี่ยได้ง่ายขึ้นนะครับถ้าเราไม่จำกัดกระแสเลยนะครับก็คือมันจะควบคุมแรงดันไม่ได้พอควบคุมแรงดันไม่ได้เนี่ยสัญญาณ on off ที่เราจะผ่านการเขียนโปรแกรมนะออกมาเนี่ยมันก็จะทำไม่ได้เช่นกันนะครับจุดที่เราจะพูดกันในวันนี้นะครับก็คือในเรื่องของเขาเรียกว่าตัวต้านทานแบบดึงขึ้นดึงลงนะครับหรือว่า R pull up pull down ตัวต้านทานแบบดึงขึ้นดึงลงเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับก็คือผมก็จะวาดแรงจ่ายก่อนนะครับสมมุตินะแรงจ่ายก็จะเป็นบวกลบนะครับเป็น DC นะครับผมเขียนประมาณนี้นะครับเพื่อง่ายต่อวงจรนะครับแรงจ่ายเนี่ยเวลาเขาออกแบบวงจรมาเนี่ยนะครับก็จะเป็นลายยาวแบบนี้แหละนะครับขั้วด้านขั้วบวกขั้วลบนะครับนี่ก็เป็นบวกนี่ก็เป็นลบนะครับคราวนี้ R pull up มันคืออะไรนะครับ R pull up เขาเรียกว่าตัวต้านทานแบบดึงขึ้นดึงลงเนี่ยมันคืออะไรนะครับมันจะใช้คุณสมบัติของอะไรนะครับตัวต้านทานเนี่ยนะครับถึงจะดึงขึ้นดึงลงได้นะครับกฎหนึ่งข้อที่เราจะต้องรู้เกี่ยวกับตัวต้านทานนะครับมันจำกัดกระแสอย่างเดียวนะแต่ว่ามันไม่ได้จำกัดแรงดันนั่นหมายความว่าถ้าเราเอาตัวต้านทานค่าใดค่าหนึ่งเนี่ยไปวางอยู่ไปขั้นอยู่ในวงจรแบบนี้นะครับสมมตินะแรงดันมาเนี่ยสมมุติว่าเป็นแรงดัน5โวลต์นะครับเป็น5โวลต์บวกนะครับ5โวลต์บวกเนี่ยมาเนี่ยถ้าเราเอาตัวต้านทานที่มีค่าหนึ่งขึ้นมานะครับก็จะมีหน่วยเป็นโอห์มนะหน่วยเป็นโอห์มเนี่ยนะครับตัวต้านทานนะครับคราวนี้แรงดันปลายทางเนี่ยจะออกเท่าไหร่นะครับแรงดันปลายทางก็ออก5โวลต์นะครับอันนี้คือกฎนะครับกฎของตัวต้านทานก็คือแรงดันผ่านได้หมดนะไม่ว่าตัวต้านทานนั้นจะค่าเท่าไหร่ก็ตามแรงดันผ่านได้หมดนะครับแรงดันผ่านได้หมดแต่กระแสจะถูกจำกัดไว้กระแสเนี่ยก็คือ I เท่ากับ V ส่วน R เนี่ย R ก็คือตัวต้านทานเนี่ยนะครับกระแสจะผ่านได้เท่าไหร่สมมุติว่าอันนี้ก็คือตัวต้านทานแบบ 4.7 โอห์มนะครับสมมุติตัวอย่างนะครับ 4.7 โอห์มนะครับเท่าที่เราหาได้นะครับแรงดัน5โวลต์นะครับหารด้วย 4.7 นะครับกระแสที่ออกมาจะเท่าไหร่ครับกระแสออกมาก็จะอยู่ประมาณนะครับประมาณ1 แอมป์
เพราะว่า414414ก็ประมาณ1แอมป์กว่าๆนะครับ1แอมป์นิดๆนะก็ประมาณเอานะครับประมาณ1แอมป์เนี่ยอันนี้ก็คือกระแสที่มาตรงปลายทางเนี่ยนะครับจะเท่ากับ1แอมป์นะครับ1แอมป์นะครับ1แอมป์5โวลต์เห็นไหมก็คือถ้าเราคำนวณตรงนี้เป็นนะครับ I เท่ากับ V ส่วน R เนี่ยนะครับเราสามารถที่จะไปสร้างวงจรอิเล็กทรอนิกส์ในการเลือกแรงดันเลือกกระแสได้นะครับแต่ต้องใช้ตัวต้านทานแบบประสิทธิภาพดีหน่อยนะครับตัวต้านทานแบบทนความร้อนสูงวัตต์สูงเนี่ยครับที่เป็นแท่งยาวๆนะที่เขาใช้กับเครื่องเชื่อมนะตัวนั้นนะตัวต้านทานประสิทธิภาพสูงนะไปใช้ตัวนั้นนะครับแต่ถ้าวงจรที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์ทั่วไปเนี่ยใช้พวกนี้ก็ได้นะครับ1แอมป์เนี่ยกระแสที่ผ่าน R 4.7 โอห์มได้นะที่แรงดัน5โวลต์เนี่ยกระแสจะออกมา1แอมป์5โวลต์นะครับ1แอมป์5โวลต์นะครับ1แอมป์5โวลต์คราวนี้เวลาเราจะควบคุมไฟตรงเนี้ยให้มันต่ำลงเนี่ยมันจะควบคุมยากแล้วเพราะว่ากระแสมันสูงใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของ R pull up pull down เนี่ยเขาจะไม่นิยมใช้ตัวต้านทานที่มีค่าต่ำๆเพราะว่ามันจะทำให้ควบคุมกระแสเนี่ยลงกาวเนี่ยได้ช้าแล้วก็ตัวควบคุมกระแสเนี่ยก็จะร้อนนะครับมันก็จะทำให้ขาดประสิทธิภาพนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวต้านทานตัวต้านทานที่นิยมใช้กับ R pull up pull down เนี่ยเขาจะนิยมใช้ค่าสูงครับประมาณ 10K 10K ขึ้นไปนะครับ 5K 10K นะครับแต่ว่าต้องสอดคล้องกับแหล่งจ่ายด้วยนะอย่างเช่นในวงจรที่เป็นพวกแล็ปท็อปอย่างเงี้ยครับ R pull up pull down เนี่ยก็จะเป็นค่าประมาณ 10K นะก็จะไม่ใช่ 4.7K แบบตัวอย่างนี้นะอันนี้ก็คือตัวอย่างนะครับตัวอย่างที่ผมยกตัวอย่างนะครับก็คือเรื่องของอันเนี้ยก็คือยังไม่ pull up pull down นะอันนี้คือการต่อคอมเฉยๆนะครับเพื่อจำกัดไม่ให้กระแสจากฝั่งเนี้ยฝั่งต้นทางเนี่ยไปยังกระแสปลายทางเนี่ยมากเกินไปนะเพราะว่า5โวลต์เนี่ยอาจจะเป็นแรงจ่ายอาจจะเป็น5โวลต์นะครับ10แอมป์ก็ได้นะครับ5โวลต์10แอมป์เนี่ยนะครับถ้าเราไม่ได้จำกัดถูก R ไว้เนี่ยนะครับ10แอมป์เนี่ยจะไหลเข้าวงจรไปเลยนะครับก็จะทำให้ควบคุม10แอมป์เนี่ยยากแต่พอเราขั้นด้วย R เนี่ยนะครับขั้นด้วย R ปั๊บเนี่ยกระแสจะผ่านได้แค่1แอมป์นะครับกระแสจะผ่านได้ประมาณ1แอมป์เท่านั้นเองนะครับคราวนี้เราก็เอา5โวลต์1แอมป์เนี่ยนะไปใช้งานไปควบคุมวงจรต่างๆได้อีกนะครับไปควบคุมวงจรต่างๆได้อีกคราวนี้เราจะเห็นได้จากว่าทำไมพอผ่าน R แล้วทำไมแรงดันมันไม่ตกเลยนะครับแต่กระแสถึงตกนะครับเพราะว่านี่แหละคือกฎข้อหนึ่งของตัวต้านทานกฎหนึ่งข้อของตัวต้านทานค่าใดค่าหนึ่งนะครับจะจำกัดเฉพาะกระแสไว้นะครับแต่แรงดันผ่านได้หมดคราวนี้เวลาเราไปวัดเวลาตอนที่วงจรมันทำงานอยู่ทำไมเราไปวัดแล้วมันอาจจะได้3โวลต์หรือ2โวลต์ก็ได้นั่นเขาเรียกว่าแรงดันมันตกเพราะว่าเกิดการทำงานอยู่มันมีวงจรที่ใช้กระแสอยู่พอกระแสเนี่ยเริ่มมีการใช้งานเนี่ยนะครับแรงดันก็จะตกมาถ้าเกิดว่ากระแสไม่พอนะแรงดันก็จะตกลงแต่ถ้ากระแสพอแรงดันก็ไม่ตกนะครับนั่นก็คือเป็นเหตุข้อหนึ่งครับว่าทำไมเวลาวงจรมันช็อตเนี่ยแรงดันมันถึงได้ตกนะครับนี่ก็คือเรื่องของแบบนี้แหละนะครับเรื่องของกฎของกระแสกับแรงดันกระแสผ่านตัวต้านทานจะผ่านได้ตามสูตรนี้นะครับ I เท่ากับ V หาร R นะครับแต่แรงดันผ่านได้หมดนะครับแรงดันผ่านได้หมดแต่เมื่อมีการใช้กระแสมากจนเกินค่าความต้านทานที่มันปล่อยออกมาเนี่ยนะครับกระแสสมมุติว่าโหลดกินอยู่ที่2แอมป์เนี่ยแรงดันจะตกเลยแรงดันก็จะตกอาจจะตกเหลือ0เลย0โวลต์2แอมป์แต่2แอมป์เนี่ยอาจจะไม่ถึงก็ได้นะอาจจะเป็นประมาณ 1.5 แอมป์ก็ได้เพราะว่ามันเกิดการกระชากแล้วเขาเรียกว่าการกระชากนะครับการกระชากลงกาวเนี่ยคราวนี้เราจะอาศัยคุณสมบัติของ
การ pull up pull down ของ R เนี่ยช่วยนะครับในเรื่องของการประมวลผลในคอมพิวเตอร์มันคือยังไงนะครับมันคือวงจรยังไงเดี๋ยวเอาตัวนี้ออกไปก่อนนะครับในเรื่องของการ pull up pull down เนี่ยนะครับเขาจะมีตัวต้านทานอยู่ค่าหนึ่งนะครับผมให้ประมาณ 10K นะ 10K เนี่ยนะครับกฎของตัวต้านทานนะครับอย่าลืมกฎ1ข้อของตัวต้านทานเมื่อตัวต้านทานค่อมอยู่ค่าใดค่าหนึ่งนะครับกระแสจะผ่านได้ตามสูตรนี้ I เท่ากับ V ส่วน R แต่แรงดันผ่านได้หมดนะครับแรงดันปลายทางเนี่ยก็คือผ่านได้หมดนะครับอันนี้ก็คือประจุลบนะครับอันนี้ก็คือประจุบวกแรงดันที่ผ่านมาตรงนี้ก็คือจะได้เท่ากับ5โวลต์นั่นแหละ5โวลต์นะครับแต่เมื่อมีการใช้โหลดนะครับแรงดันก็จะตกลงนะครับการแบ่งวงจรแบบนี้ครับมันจะมีลักษณะข้อดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือมันจะเกิดสถานะสามารถทำให้เกิดสถานะ on off ได้นะสถานะ on สถานะ on off เกิดเป็นคลื่นความถี่ขึ้นมาได้ความถี่ตรงนี้แหละนะครับเขาเรียกว่า data เป็นบิตนะครับไม่ใช่ data ยังไม่ใช่ data นะแต่เป็นจุดเริ่มต้นของ data นะครับจุดเริ่มต้นของ data เราเรียกว่าบิตนะครับอันนี้ก็คือ1บิตนะครับนี่1บิตก็คือค่า on off 1ครั้งนะครับ1บิตเปิดปิด8ครั้งนะครับจะเท่ากับ8บิตนะครับ8บิตเนี่ยก็คือเป็นไบนารีและไบนารีที่สามารถที่จะนำไปประมวลผลในคอมพิวเตอร์ได้แต่ถ้าเป็นสัญญาณที่เป็น PWM นะครับพวกนี้ก็จะเป็นสัญญาณต่อเนื่องนะครับในการไปเปิดวาล์วไฟอีกทีแต่ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์เนี่ยจะสร้างข้อมูลออกมาได้นะครับทำไมผมถึงโยงเรื่อง R pull up pull down นะครับคือเราจะต้องก้าวไปเขียนโปรแกรมนะครับผมก็เลยเกิดเรื่อง R pull up pull down ก่อนนะครับคราวนี้กฎของตัวต้านทานนะครับกฎของตัวต้านทานนะครับเมื่อแรงดันกับกระแสผ่านตัวต้านทานค่าใดค่าหนึ่งมาเนี่ยกระแสจะผ่านได้น้อยนะครับแต่แรงดันผ่านได้หมดคราวนี้ถ้าเกิดว่าเราลัดวงจรนะครับตรงนี้ลงกราวนะครับตรงนี้ก็จะเหลือ0โวลต์นะครับ0โวลต์ถ้าตรงนี้ช็อตถึงกราวเนี่ยตรงนี้จะเหลือ0โวลต์แต่ถามว่าทำไม0โวลต์ขั้วบวกกับขั้วลบมันช็อตถึงกันแล้วทำไมมันไม่เกิดการอาร์คล่ะนั่นแหละครับที่ผมกำลังจะบอกถ้ากระแสน้อยๆนะครับไหลลงกราวเนี่ยมันไม่มีผลทำให้เกิดการอาร์คได้มันจะเหลือสถานะเป็น0โวลต์เลยก็คือมันจะไหลลงกราวไปนิ่มๆเลยนะครับแต่ถ้าเมื่อไรก็ตามที่เราไม่มีตัวต้านทานตัวนี้เราเอาขั้วบวกขั้วลบมาจ้ำถึงกันเนี่ยนะครับไฟจะเกิดการอาร์คหรือการช็อตอย่างรุนแรงอันนี้แหละก็คือเขาเรียกว่าไฟฟ้าลัดวงจรนะครับแต่เมื่อเราเอาตัวต้านทานค่าใดค่าหนึ่งเนี่ยมาคั่นไว้ก่อนนะครับจากนั้นก็ให้ปลายทางเนี่ยลงกราวไปนะครับตรงนี้จะมีสถานะ0โวลต์นะครับตรงนี้ก็จะเป็น5โวลต์เหมือนเดิม5โวลต์โดยที่แรงจ่ายเนี่ยไม่ได้รับการกระทบกระเทือนเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพิสูจน์ให้ดูนะครับเรื่องการ pull up pull down นะเพื่อไม่ให้คลิปยาวจนเกินไปนะครับแล้วก็ทุกท่านจะได้เข้าใจเรื่อง pull up pull down ด้วยนะครับเราจะสร้างข้อมูลแล้วนะคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะพาสร้างข้อมูลสร้างสัญญาณ PWM นะครับสร้างสัญญาณตรวจวัดอุณหภูมิสร้างสัญญาณสร้างอะไรก็แล้วแต่นะครับที่เป็นสัญญาณ on off เนี่ยเราจะก้าวไปสู่สิ่งนั้นแล้วคราวนี้เดี๋ยวผมหาอุปกรณ์ก่อนนะครับตัวต้านทานที่เราจะใช้ก็เหมือนเดิมนะครับจะเป็นค่า 10K นะครับก่อนที่เราจะวัดนิดนึงนะได้ 9.66 นะหรือประมาณ 10K นะครับโดยประมาณนะครับจากนั้นเราก็เอาคอมไว้ที่ขั้วบวกขั้วลบก่อนเอาคว่ำไว้ที่เราเอามาจากขั้วบวกนะครับเราจะไปกันอย่างรวดเร็วนะครับแต่ก็จะไม่เร็วมากเราต่อมาจากขั้วบวกเลยนะอันนี้ก็คือขั้วบวกนะครับอันนี้ก็คือขั้วลบนะครับขั้วลบด้านนี้นะครับเพราะว่าผมทำถึงกันหมดแล้วนะก็จะแยกฝั่งไปคราวนี้กฎของตัวต้านทานนะครับกฎของตัวต้านทานเมื่อไฟนะครับไฟวิ่งมา5โวลต์นะครับผ่านตัวต้านทานเข้ามานะครับกระแส
กระแสจะผ่านได้เท่าไหร่เนี่ยกดนี้เลยนะครับ I เท่ากับ V ส่วน R นะครับ I เท่ากับ V ส่วน R R ตรงนี้ใช้ 10K ใช่ไหม10K ก็คือ5 โวลต์นะครับหาร 10K นะครับก็คือ 10,000 โอห์มนะครับกระแสจะผ่านได้ต่ำมากนะครับกระแสจะผ่านได้ต่ำมากได้เท่าไหร่ครับตัด1ใส่จุดไม่ใช่ตัด1ใส่จุดตัด1ใส่00ตัด0ตัด0ตัวสุดท้ายใส่จุดนะครับเติม0ไปข้างหน้านะครับก็คือ 0.0005 แอมป์นะครับ 0.005 แอมป์เนี่ยยังไม่ถึง1แอมป์เลยนะครับเพราะ1แอมป์เนี่ย1แอมป์เนี่ยคือ 1,000 มิลลิแอมป์นะครับ1แอมป์เนี่ยคือ 1,000 มิลลิแอมป์นะครับอันนี้ก็ประมาณ 0.0005 แอมป์นะครับหรือประมาณ0.5 มิลลิแอมป์เลยนะนี่เดี๋ยวผมใช้เครื่องคิดเลขคำนวณนิดนึงนะครับพอดีไม่ค่อยได้คำนวณเรื่องจุดทศนิยมนะครับก็จะหลงลืมแล้วนะครับคราวนี้ก็คงจะต้องคำนวณบ่อยๆนะครับ5 หาร 10,000ได้เท่าไหร่ครับ5 หาร 10,000นะครับ10,000 0.0005 นะครับแล้วก็คูณ 1,000 ครับจะได้หน่วยเป็นมิลลิแอมขึ้นมา0.5 มิลลิแอมโอเคนะครับเห็นไหมจะได้เท่ากับ 0.5 มิลลิแอมนะครับก็คือกระแสเนี่ยจะต่ำมากนะครับกระแสที่ผ่านตรงนี้ได้จะต่ำมากนะครับกระแสที่ผ่านได้จะต่ำมากนะครับก็เราจะใช้กับหลอด LED ได้นะครับ 0.5 มิลลิแอมเนี่ยกระแสต่ำมากนะครับคราวนี้ชุดทดลองชุดต่อไปนะครับเราก็จะใช้ LED นี่แหละนะครับแล้วก็ใส่ที่ประจุลบเข้าไปบวกลบนะครับจากนั้นเราจะเดินไฟเข้ามานะครับขอไปไวนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าเราเจอกันหลายคลิปแล้วนะครับน่าจะมีความรู้กันมาบ้างแล้วนะครับคราวนี้ผมเปิดไฟเข้ามานะครับจะสังเกตว่าพอเราต่อตัวต้านทานเนี่ยแบบนี้นะครับแต่โหลดที่เราจะเอาใช้เนี่ยนะครับก็เป็นชนิด LED นะครับLED เนี่ยนะครับ LED มันก็จะสว่างนะครับเนี่ยอันนี้ก็คือสัญญาณออนนะครับสัญญาณออนคราวนี้พอเราจะทำให้มันเป็นออฟเนี่ยเราจะทำยังไงนะครับเราก็จะจำตรงนี้ลงกราวไปพอจำลงกราวเนี่ยตรงนี้ก็จะไฟก็จะเลือกที่จะลงกราวก่อนนะครับตัวประมวลผลที่มันสว่างอยู่มันก็จะดับไปก็จะเป็นออฟนะครับตอนนี้นะครับก็คือเวลาไฟผ่านมาแล้วนะครับจะเป็นออนนะครับออนนี่คือจะออนยาวตลอดนะครับจะออฟเมื่อไหร่นะครับออฟก็ต่อเมื่อเราจำไฟตรงนี้นะครับตรงเนี้ยนะจำไฟตรงเนี้ยเนี่ยจำไฟตรงนี้นะลงกราวไปลงกราวปั๊บจะเหลือ0 โวลต์พอ0 โวลต์จะไม่เกิดการช็อตนะครับเพราะว่ากระแสมันต่ำมากมันก็เลยไม่เกิดผลในเรื่องของการช็อตอันนี้เขาเรียกว่า R pull up pull down นะครับ R คุณสมบัติของ R ข้อหนึ่งที่เราจะต้องเข้าใจนะครับในเวลาเราเรียนอิเล็กทรอนิกส์นะครับหรือเราทำงานเนี่ยตัวนี้นะครับพอผมจ้ำลงกาวเนี่ยครับสัญญาณมันก็จะดับไปเห็นไหมครับคราวนี้เราจะมาตรวจสอบแรงดันกันบ้าง on off on off on off นะครับเมื่อเราลัดวงจรตรงนี้นะครับจะสังเกตว่าไม่ได้มีสูตรอะไรเยอะแยะเลยนะคือไฟฟ้าเนี่ยเขาไม่ได้คำนวณสูตรอะไรมากมายหรอกนะครับก็คือถ้าเรารู้เรื่องของการเดินทางของไฟฟ้านะครับแล้วก็เรารู้เรื่องว่าวงจรปลายทางเนี่ยมันคืออะไรนะครับเราก็สามารถที่จะเข้าใจมันได้นะครับเราก็ทำงานมันขึ้นมาได้ตอนนี้พอผมจำตรงนี้ลงกาวเนี่ยตรงนี้จะเป็นออฟเลยนะครับออฟยาวเท่าไหร่ไม่รู้แหละนะครับจะยาวไปจนกว่าเราจะเปิดขึ้นมานะครับเปิดปั๊บมันก็จะเป็นออนนะครับแบบนี้เห็นไหม
อย่างนี้นะครับon พอจัมป์ลงกาวปั๊บกลายเป็น off ครับ on off เห็นไหมจะมี2สถานะแล้วนะครับก็คือสถานะ on แล้วก็สถานะ off อันเนี้ยจะเกิดบิตขึ้นมาแล้วหรือ binary นะครับ binary หรือบิตเนี่ยเราสามารถที่จะนำไปประมวลผลได้คราวนี้เรามาตรวจสอบแรงดันก่อนนะครับตรวจสอบแรงดันนะครับว่าแรงดันจากซอร์สของเราเนี่ยแรงดันที่เป็นแรงจ่ายเนี่ยมันตกไหมนะครับแต่สังเกตว่าแรงดันไม่ตกนะครับเห็นไหมครับก็ยังจ่าย5โวลต์อยู่นะครับแต่พอแรงดันที่โดนจัมป์ลงกาวเนี่ยก็คือแรงดันตรงนี้นะครับเนี่ยครับเวลาเราวัดแล้วก็จับตรงนี้เลยนะกราวเนี่ยอย่างนี้นะครับตรงนี้จะสังเกตว่ามันได้5โวลต์นะครับพอตรงนี้ได้เท่าไหร่ครับไปพิสูจน์กันเลยตรงนี้จะได้0โวลต์เห็นไหมครับเพราะว่ามันถูกจัมป์ลงกาวแล้วนะครับแต่พอเมื่อผมดึงไฟกาวออกนะครับไฟก็จะติดใช่ไหมครับเราไปดูครับตอนนี้เห็นไหมครับแรงดันเหลือ 2.2 นะครับทำไมมันไม่เป็น5โวลต์ครับทั้งที่เราทั้งที่เมื่อกี้เราบอกว่ากฎของตัวต้านทานนะครับจะถูกจำกัดแค่กระแสไว้แต่แรงดันผ่านได้หมดนึกออกไหมนั่นคือสภาวะลอยตัวนะครับสภาวะที่ยังไม่ถูกใช้งานโหลดเนี่ยเดี๋ยวเรายก LED ออกนะครับยก LED ออกแล้วนะสภาวะลอยตัวเห็นไหมครับสภาวะลอยตัวนะครับเมื่อไม่มีการใช้กระแสนะครับแรงดันผ่านได้หมดเห็นไหมแรงดันก็ผ่านได้ 4.9 เห็นไหมครับหรือประมาณ5โวลต์นั่นแหละวัดตรงนี้ก็ได้นะครับวัดตรงนี้เห็นไหม5โวลต์นะครับแต่พอเมื่อเราใช้โหลดนะครับซึ่งกระแสที่ผ่าน R เนี่ยก็คือ 0.5 มิลลิแอมป์เอง5มิลลิแอมป์เนี่ยซึ่งตัวนี้สามารถกินกระแสได้ถึง1มิลลิแอมป์เลยนะครับก็คือมันกินได้อีกนะครับพอมันกินได้อีกเนี่ยมันก็จึงพยายามที่จะกินกระแสเข้ามาเยอะๆเพื่อความสว่างของตัวมันเองนะครับมันก็ทำงานแบบตรงไปตรงมานะครับคือมันสามารถกินกระแสได้เยอะนะมันก็เลยพยายามจะกินพอมันพยายามกินกระแสเยอะนะครับแต่ตัวต้านทานเนี่ยปล่อยกระแสมาได้สูงสุดแค่ 0.5 มิลลิแอมป์เท่านั้นเอง 0.5 มิลลิแอมป์หรือครึ่งมิลลิแอมป์เนี่ยไม่ใช่ครึ่งแอมป์นะครึ่งมิลลิแอมป์ก็คือยังไม่ถึง1ส่วนพันเลยตัวเนี้ยยังไม่ถึง1ส่วนพันแอมป์เลยนะมันในเมื่อมันปล่อยกระแสสูงสุดมาได้ 0.5 มิลลิแอมป์เนี่ยนะครับมีคนพยายามจะกินกระแสจากตัวมันเนี่ยแรงดันก็เลยตกไปนะครับนี่แหละคือเราจะได้รู้นะครับสมมุติว่าเมื่อกี้นะครับเราวัดได้5โวลต์ใช่ไหม5โวลต์นะต้นทาง5โวลต์ปลายทาง5โวลต์นะครับในสภาวะลอยตัวแต่พอเราใช้ LED นะครับใส่เข้าไปนะครับจากนั้นไฟก็จะติดนะครับด้วยกระแสสูงสุดที่มันจะปล่อยออกมาจากตรงนี้ได้นะครับพอมันใช้กระแสสูงสุดนะครับแรงดันมันก็ต้องตกนะครับเห็นไหมครับแรงดันตกมาเหลือ 2.2 โวลต์นะครับซึ่ง 2.2 โวลต์เนี่ยถ้าเราจะให้เป็นสถานะออฟเนี่ยเราก็แค่จัมป์ลงกราวเท่านั้นเองนะครับจัมป์ลงกราวปั๊บแรงดันก็จะกลายเป็น0โวลต์เห็นไหมครับแล้วก็ในวงจรอิเล็กทรอนิกส์ก็จะไม่เกิดการช็อตอะไรเลยนะครับเพราะเนื่องจากว่าการควบคุมสถานะเนี่ยควบคุมผ่านด้วยกระแสที่ต่ำๆนะครับก็จะไม่เกิดแรงกระชากหรือแรงช็อตหรือแรงอาร์คอะไรแต่อย่างใดนะครับนี่ก็คือเป็นหัวใจสำคัญของวงจรอิเล็กทรอนิกส์เลยทุกชนิดนะครับเรื่องการ pull up pull down อันนี้ก็คือเรื่องการ pull up pull down ด้วยมือนะครับการ pull up pull down ด้วยมือเนี่ยเห็นไหมครับ LED เนี่ยจะเป็นสถานะบอกว่ามันมีไฟอยู่หรือเปล่านะครับด้วยมือนะครับเราจะใช้มือคนเนี่ยกดนะครับในสมัยก่อนคอมพิวเตอร์เนี่ยหรืออิเล็กทรอนิกส์นะครับการสื่อสารจะต้องใช้ด้วยมือคนนะครับเมื่อก่อนเนี่ยมันก็เลยเกิดความยุ่งยากนะครับคนจะต้องไปควบคุมการทำงานอย่างเช่นควบคุมสัญญาณมอสโดยผ่านโทรเลขนะครับก็จะเป็นแบบนี้แหละนะครับเคาะ1 2 3 4 1 2 3 4อะไรประมาณนี้
นี่ก็คือสัญญาณมอสชนิดหนึ่งนะครับสัญญาณมอสเนี่ยก็คือการ pull up pull down นี่แหละนะครับอันนี้คือเทคโนโลยีตั้งแต่สมัยบรรพชนเลยนะเทคโนโลยีที่เขาสร้างมาเนี่ยในการส่งรหัสโทรเลขเนี่ยก็คือส่งเป็นบิตแบบนี้เลยนะครับอย่างเช่นกอไก่นะครับสมัยก่อนเราจะส่งเป็น A ดีกว่าเพราะว่ากอไก่มันจะต้องเป็นรหัสทางฝั่งเอเชียอีกนะครับตัว A เนี่ยนะครับจะมีรูปสัญญาณแบบว่าออนกี่ครั้งปิดกี่ครั้งอย่างเช่นตัว A สมมตินะ on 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 off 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 on off on on off อะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมเนี่ยอันนี้คือการควบคุมสัญญาณด้วยมือนะครับการควบคุมสัญญาณด้วยมือเนี่ยนะครับก็คือการจั๊มไฟดวงกาวด้วยมือเนี่ยก็คือคนที่ควบคุมโทรเลขอยู่ก็คือเวลาเขากดลงเนี่ยครับไฟก็จะลงกราวพอลงกราวปั๊บก็จะเกิดการรูปขึ้นสัญญาณก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเราเรียกว่า R pull up pull down นั่นแหละคลิปนี้ก็จบไว้ก่อนนะครับเรื่อง R pull up pull down นะครับคลิปหน้าก็จะเป็นเรื่องการเขียนโปรแกรมโดยใช้ควบคุม R pull up pull down นี่แหละนะครับให้โปรแกรมตัวช่วยที่มันดึงลงกราวเนี่ยก็คือใช้ MOSFET หรือ Transistor นั่นแหละนะครับ MOSFET เนี่ยเนื่องจากว่าตัวนี้กระแสผ่านได้ต่ำแล้วเนี่ย MOSFET เนี่ยหรือ Transistor เนี่ยสามารถทำงานด้วยความถี่สูงได้เลยเพราะว่ากระแสมันต่ำแล้วนะครับเวลาควบคุมไฟลงกาวเนี่ยกระแสแนวนำเนี่ยมันจะน้อยหรือลงกาวไปง่ายๆเลยมันจะทำให้ตัว MOSFET หรือ Transistor ไม่ร้อนนะครับนั่นก็คือเป็นหัวใจสำคัญในคอมพิวเตอร์เลยนะเนี่ยนะครับอันนี้ก็คือสัญญาณออฟนะครับเมื่อเราจั๊มลงกราวเนี่ยก็จะไม่เกิดการช็อตอะไรหรอกครับตัวต้านทานก็ไม่ร้อนทุกอย่างวงจรทุกอย่างก็ปกติหมดแรงจ่ายก็จะไม่พบการลัดวงจรทุกอย่างเลยก็คือมันมีการแบ่งแยกกันเรียบร้อยแล้วนะครับมันมีการแบ่งแยกกันเรียบร้อยแล้วนะทบทวนนะครับทบทวนอีกทีนะครับเรื่อง R pull up pull down นะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนกระดาษนะครับเปลี่ยนกระดาษเป็นนิดนึงเปลี่ยนกระดาษนะครับเรื่องของ R pull up pull down นะครับเดี๋ยวผมจำลงกาวก่อนนะจำลงกาวไม่ต้องปิดแรงจ่ายก็ได้จับแค่จำลงกาวก็เป็นออฟแล้วนะครับคราวนี้เราจะเห็นได้ว่าการที่จะ pull up pull out down ได้เนี่ยนะครับมันจะให้ประโยชน์อะไรได้บ้างนะครับใช้บังคับไฟได้นะครับบังคับไฟที่เป็นสถานะตั้งต้นนะครับอย่างเช่นถ้าไม่มีสัญญาณตัวนี้เข้ามาดึงไฟลงกาวเนี่ยนะครับถ้าไม่มีสัญญาณตัวที่ผมสร้างเนี่ยนะครับไม่มาทิกไฟลงกาวเนี่ยไฟตรงที่อยู่หลัง R เนี่ยมันก็จะมีสถานะออนตลอดนะครับพอออนตลอดเนี่ยมันก็จะเป็นเทสพอเป็นเทสวงจรก็จะไม่ทำงานนะครับยกตัวอย่างเช่นในวงจรในแล็ปท็อปนะที่เป็นไฟเปิดเครื่องนะครับไฟเปิดเครื่องอย่างเช่นไฟอะไรpower on VR on อะไรประมาณเนี้ย VR on power good โอเคอะไรเงี้ยถ้าไม่มีสัญญาณที่จะมาสั่งให้ไฟลงกาวเนี่ยไฟตรงนี้ก็ยังเป็น on อยู่พอ on อยู่เนี่ยนะครับ IC ปลายทางเนี่ย IC ปลายทางก็จะรู้ว่ามันเป็น on อยู่นะครับมันก็จะไม่ยอมให้เปิดเครื่องนั่นแหละนะครับนี่ก็คือวิธีการประยุกต์การทำงานนะครับตัวนี้นะสมมติว่าถ้าเกิดว่ามีสัญญาณที่เป็นจริงมานะครับมาทริกไฟให้ลงกล่าวนะครับไฟตรงนี้ก็จะออฟนะครับพอออฟเนี่ยนะครับวงจรปลายทางก็จะทำงานนะครับแบบนี้นะครับออนออฟนะครับออนเป็นเทสออฟเป็นจริงอะไรแบบนี้นะครับทบทวนอีกครั้งนะครับ R pull up pull down คืออะไรนะครับแรงจ่ายนะครับแรงจ่าย DC นะครับบวกลบนะครับผ่านตัวต้านทานค่าใดค่าหนึ่งนะครับค่าที่ผมให้ก็คือ 10K นะ 10K โอห์มนะครับ10K โอห์มนะครับคราวนี้ LED นะครับ LED นะครับอย่างนี้นะครับ LED ก็จะสว่างนะครับ LCD สว่างนะครับก็คือมันครบวงจร LED ก็จะสว่างนะครับแบบนี้นะครับครบวงจรนะครบวงจรแต่เมื่อเราจะทำให้ตรงนี้มันออฟเนี่ยเราจะทำยังไงนะครับเราจะทำให้ตรงนี้ก็คือลัดวงจรลงกาวไปเลยนะครับเราจะใช้อะไรมาวัดล่ะนะครับถ้าเราใช้มือคนเนี่ยเมื่อแย่เลยนะครับคนกับไฟก็ไม่ค่อยถูกกันซะด้วยสิจะมามัวแต่
มาจิ้มลงกาวอย่างเงี้ยครับเขาจะใช้สัญญาณที่เกิดจากการเขียนโปรแกรมมานะครับหรือสัญญาณไฟบังคับอะไรก็ได้นะครับมาช่วยจัมป์ลงกาวนะครับพอจัมป์ลงกาวตรงนี้ก็จะกลายเป็นออฟเลยนะครับสัญญาณที่จะเลือกมาจัมป์นะครับแบบนี้นะครับสัญญาณที่จะมาสั่งเนี่ยเขาจะนิยมใช้ MOSFET หรือทรานซิสเตอร์นะครับในการเข้ามาสั่งอีกทีเดี๋ยวนะอย่างนี้ผมจะชอบทรานซิสเตอร์นะครับเพราะว่ามันยกตัวอย่างง่ายแล้วก็เขียนสัญลักษณ์ง่ายนะครับคราวนี้ขาเบสเนี่ยนะครับอันนี้ก็คือกราวนะครับเนี่ยกราวนะนี่สัญลักษณ์กราวนะครับคราวนี้แทนที่เราจะใช้มือคนใช่ไหมครับมือคนเข้ามาคอยคลิกลงกาวเนี่ยแบบนี้นะสมมุติว่าผมนี้ผมก็จิ้มลงกาวอย่างนี้จิ้มลงกาวอย่างนี้นะครับไฟมันก็ตรงนี้ก็จะเหลือ0 โวลต์แล้วครับก็เกิดการลัดวงจรเห็นไหมครับเห็นไหมอย่างนี้นะครับอันนี้คือการใช้แรงคนนะครับซึ่งในวงจรอิเล็กทรอนิกส์มันไม่มีแล้วนะครับสัญญาณที่เขาจะมาสั่งนะครับก็คือตรงนี้นะครับจะมาจาก IC นะครับจะเข้ามาที่ MOSFET นะครับหรือทรานซิสเตอร์เนี่ยพอทิ่มเนี่ยไฟตรงนี้ที่บินผ่าน R10K มาตรงนี้5 โวลต์ใช่ไหม5 โวลต์ผ่านตรงนี้มาก็จะเหลือ 0.5 มิลลิแอมป์ 0.5 มิลลิแอมป์เนี่ยก็จะไหลลงกาวไปง่ายๆเลยพอไหลลงกาวไปง่ายๆเนี่ยตรงนี้ก็จะกลายเป็น0 โวลต์นะครับถ้าตรงนี้ออนนะครับถ้า IC เนี่ยนะครับเท่ากับออนเนี่ย IC เท่ากับออนนะครับไฟที่อยู่หลัง R pull up เนี่ยก็จะเท่ากับ low นะครับแบบนี้นะครับไฟที่อยู่หลัง R pull up ก็จะเท่ากับ low นะครับตามตัวอย่างที่เรายกตัวอย่างนี้นะครับคราวนี้เราก็จะไปที่การเขียนโปรแกรมแล้วนะครับการเขียนโปรแกรมควบคุมไฟนะครับเรื่อง on off นะครับเราจะสร้างสัญญาณ on off จากอะไรได้บ้างนะครับเราจะเรียนรู้ไปทีละสเต็ปนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็หวังว่าทุกท่านคงจะได้ประโยชน์นะครับในเรื่องของ R pull up pull down นะครับอันนี้ R pull up ครับพอสัญญาณตรงนี้ไม่ลงกราวเนี่ยเขาก็จะออนเนี่ยเราเรียก R pull up R pull down นะครับเห็นไหมครับก็จะเกิดการสร้างคลื่นสัญญาณขึ้นมาแล้วนะครับ on off off on off on off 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 คราวนี้คนเนี่ยเวลาเราทำงานเนี่ยเราทำงานด้วยความถี่ที่ไม่เยอะนะครับก็ประมาณอย่างมากก็5 เฮิร์ตซ์นะครับคนเนี่ยความเร็วอยู่ประมาณ5 เฮิร์ตซ์5 ครั้งต่อวินะครับ1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4อย่างเงี้ยแถมแย่ก็ไม่ตรงรูด้วยเห็นไหมแย่ก็ไม่ตรงรูด้วยนะครับเนี่ยon ลงมาแล้วฮะเรื่อง R pull up pull down ก็หวังว่าทุกท่านคงจะได้ประโยชน์นะครับเรื่องของแรงดันไฟฟ้านะครับเรื่องของตัวต้านทานกฎของตัวต้านทาน1อย่างนะครับตัวต้านทานมีไว้จำกัดกระแสนะครับแต่ไม่ได้มีไว้จำกัดแรงดันนะกระแสผ่านได้น้อยแต่แรงดันคือผ่านได้หมดนะครับเมื่ออยู่หลัง R เนี่ยเมื่ออยู่หลังตัวต้านทานเนี่ยนะครับ 10K เนี่ยกระแสจะผ่านได้ 0.5 มิลลิแอมป์นะครับ5 โวลต์นะครับ5 โวลต์เลยนะครับ5 โวลต์ 0.5 มิลลิแอมป์แต่เมื่อใดก็ตามนะครับที่มีการใช้กระแสนะครับใช้เต็มพิกัดเลยเนี่ยนะครับแรงดันเขาก็จะตกลงมานะครับแรงดันเขาจะตกลงมาเพราะว่าแรงดันเนี่ยจะสัมพันธ์กับกระแสนะครับซึ่งผมจะพูดไว้ทุกคลิปเลยนะครับคราวนี้พอกระแสต่ำๆเนี่ยเราก็จะควบคุมแรงดันได้นะครับเราสามารถกำหนดให้มันเนี่ยสามารถเป็นออนหรือออฟก็ได้นะครับโดยการจัมป์ลงกาวไปเลยจัมป์ลงกาวไปเลยเนี่ยนะครับแบบนี้นะครับจัมป์ลงกาวแบบนี้เนี่ยจัมป์ลงกาวนะครับตรงนี้ก็จะเหลือ0 โวลต์นะครับพอ0 โวลต์เนี่ยโหลดก็ไม่ทำงาน LED ก็ไม่สว่างพัดลมก็หยุดหมุนหรือ IC ก็หยุดการทำงานก็คือควบคุมไฟลงกาวโดยใช้ทรานซิสเตอร์
นะครับทรานซิสเตอร์หรือ MOSFET นะครับโดยสัญญาณที่จะเข้ามาทริกเนี่ยเราสามารถที่จะกำหนดเองก็ได้นะเป็นไฟบังคับขึ้นมาก็ได้ไฟบังคับก็คือเอามาจาก5โวลต์เลยนะครับมาทิ่มเลยก็ได้แต่เนื่องจากว่าถ้าเราเอาไฟมาทิ่มเนี่ยมันก็จะไม่เกิดการประมวลผลใช่ไหมเราต้องการให้มันเป็นสัญญาณ on off ออโต้เนี่ยอย่างเช่นเราอาจจะกำหนดเหตุการณ์ว่าถ้าอุณหภูมิร้อนนะครับสัญญาณออนเข้ามาเนี่ยนะครับอุณหภูมิร้อนนะครับพัดลมก็จะติดอะไรประมาณเนี้ยถ้าอุณหภูมิเย็นพัดลมก็จะดับนะครับถ้าร้อนติดพัดลมติดนะครับถ้าเย็นพัดลมดับอะไรแบบนี้นะครับเราก็สามารถกำหนดได้ on off ตรงนี้เลยนะครับเนี่ยนะครับทรานซิสเตอร์เนี่ยผมถึงพยายามที่จะย้ำเสมอเลยนะครับเรื่องทรานซิสเตอร์นะครับซึ่งถ้าใครยังไม่เข้าใจเรื่องทรานซิสเตอร์นะครับไปดูได้ที่คลิปทรานซิสเตอร์นะครับซึ่งน้องๆมือใหม่เนี่ยนะครับหรือนักเรียนนักศึกษาเนี่ยผมคิดว่ายังไม่เข้าใจหรอกนะครับถ้าดูคลิปผมเนี่ยนะครับคุณจะเข้าใจนะครับพอคุณเข้าใจแล้วเนี่ยคุณก็จะไม่ลืมเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิม